คุณเป็นเบาหวานอยู่ใช่ไหม9สัญญาณเตือนที่บอกว่าเบาหวานกำลังมาเยือน 1. กระหายน้ำดื่มน้ำบ่อยจะใช่ไหมเนาะ 2. ปัสสาวะบ่อยกว่าปกติหรือเป็นเพราะเราดื่มน้ำเยอะไป 3. หิวบ่อยกินเยอะกินจุหรือว่าเราจะเริ่มอ้วนถ้าหิวบ่อย 4. น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุหรือว่าเราเปลี่ยนแปลงการกินนะ 5. สายตาพร่ามัวมองไม่ชัดคงจะเล่นโทรศัพท์ทั้งวันแหละ 6. รู้สึกอ่อนเพลียนอนดึกมัวแต่เล่นดูติ๊กต็อก 7. แพ้หายช้ากว่าปกติเริ่มน่าสงสัยแล้วนะว่าเกิดจากอะไร 8. ชามือชาปลายเท้าเพราะอะไรล่ะเราถึงเป็นแบบนี้ 9. ผิวหนังแห้งคันเริ่มกังวลแล้วนะแต่ถ้าคุณมีครบทั้งหมดที่อิ่มว่ามาเป็นแน่ๆค่ะลองไปเช็คค่าเลือดกันดูนะคะ